สวัสดีครับ ผมเทพาทัวร์ว่างเมื่อไหร่ก็ไปเที่ยวมันทุกที่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเขาค้อครับกำลังเดินเข้า The Tent Resort นะฮะซึ่งเป็นรีสอร์ทอยู่บนเนินเขาสูง วันนี้มาถึงเย็นๆแล้วฮะฝนตกตลอดทางเลยซึ่งจะหยุดให้ช่วงนี้แหละฮะพรุ่งนี้น่าจะมีทะเลหมอกให้ชมแบบสวยๆนะฮะนี่นะครับเป็นรีสอร์ทที่พัก The Tent Resort นะฮะด้านนี้ก็เป็นที่พักก็จัดว่าราคากลางๆนะฮะไม่ถูกไม่แพงนะครับครั้งนี้มาเขาค้อเป็นครั้งที่3ในรอบปีแล้วนะฮะก็ลองติดตามรับชมนะฮะว่าคลิปนี้จะมีอะไรให้ดูกันบ้างนะครับโน้นทางริมนู้นเลยตรงนู้นจะเห็นวิวเต็มๆเลยโอ้ยจักรยานเก่าๆไม่เห็นมานานแล้วเดอะเซนจัดร้านสวยนี่นะนั่งตรงนู้นก็ได้ตอนนี้เรามาดูห้องพักกันนะครับ เป็นบ้านทรงเห็ดนะฮะที่เห็นเมื่อกี้ตอนนี้อยู่ด้านในบ้านทรงเห็ดนะครับก็มีเตียงนอนเป็นเตียงคู่นะฮะสถานที่กว้างขวางตรงนี้โทรศัพท์เป็นรุ่นเก่าเลยนะเอามาประดับเฉยๆนะฮะไม่ได้เอาไว้โทรมีตู้เสื้อผ้าดูนะฮะเขาเอาส่วนใหญ่จะประดับประดาเป็นไม้นะพยายามใช้เป็นไม้ตรงนี้ก็เป็นทางที่วาง complimentary พวกกาแฟขนมนมเนยเอาไว้ให้เราทานได้นะฮะก็มีน้ำมีกาต้มน้ำเพื่อชงกาแฟอะไรพวกนี้ด้านล่างก็เป็นตู้เย็นนะครับสภาพห้องใช้ได้นะฮะเข้าขั้นหรูหราพอสมควรส่วนใหญ่จะเอาไม้ไผ่หรือว่าไม้ต่างๆมาประดับตกแต่งนะฮะอันนี้คือห้องน้ำนะตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็ด้านในนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำนะฮะจะเป็นกระจกนะฮะเป็นกระจกสี่เหลี่ยมถ้ามองจากภาพคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะจะเป็นกระจกเอามาประกบกันนะครับสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ด้านในก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นก็ห้องน้ำทั่วๆไปก็มีครบนะฮะด้านบนก็ทำเป็นไม้ระแนงประดับตกแต่งนะฮะด้านข้างนี่ก็ยังเป็นลำไม้ไผ่เอามาทำเป็นที่ตกแต่งอีกด้วยพวกยาสระผมสบู่ครีมอาบน้ำอะไรก็มีครบนะหลังนี้ผมพักกัน2 คนฮะแต่ว่ามากันหลายคนอยู่ก็พักอยู่อีกหลังด้านบนนะฮะเดี๋ยวนะฮะไอเดียการตกแต่งก็ถือว่าเก๋ไก๋ใช้ได้นะครับ
ด้านนอกก็เป็นกระจกทั้งหมดนะฮะมีม่านสามารถดึงปิดได้นะครับนอกไปเลยก็เป็นระเบียงนะฮะเพียงแต่ตอนนี้ฝนก็ยังรินอยู่ตลอดเวลานะฮะก็ฝนตกตลอดทางเมื่อกี้หยุดให้นิดหน่อยแล้วก็ตกอีกแล้วก็เลยอยู่ได้แต่ในบ้านเนี่ยฮะออกไปไหนไม่ได้ตรงระเบียงนี่เอาไว้นั่งชิวๆก็ยังนั่งไม่ได้ฮะต้องรอฝนหยุดก่อนนะตอนนี้จะถ่ายอะไรก็ลำบากฮะก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ใกล้จะได้เวลาอาหารนะเดี๋ยวจะขึ้นไปทานข้าวด้านบนนะครับเป็นห้องอาหารแล้วก็พรุ่งนี้เช้าพบกันอีกทีฮะหวังว่าจะมีทะเลหมอกสวยๆให้ชมฮะมองไม่เห็นอะไรมีแต่หมอกเช้านี้6 โมงกว่านะครับที่เดอะเซนต์รีสอร์ทเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับตื่นมาฟ้ายังไม่เปิดมองอะไรไม่เห็นมีแต่หมอกวางแผนไว้ว่าจะไปดูหมอกที่จุดชมทะเลหมอกนะฮะแต่ไม่รู้ว่าฟ้าจะเปิดตอนไหนจะมีเวลาดูหรือเปล่านะครับมาดูที่พักดีกว่านะฮะอันนี้เป็นที่พักที่หรูหราพอใช้ได้เลยฮะจะเป็นบ้านทรงเห็ดลดหลั่นกันลงไปทางด้านล่างนะฮะข้างบนก็จะเป็นบ้านทรงเห็ดลดหลั่นเดินขึ้นไปปกติถ้าไม่มีหมอกหนาขนาดนี้จะสวยมากนะครับวิวไม่รู้ว่าฟ้าจะเปิดให้กี่โมงตัวนี้ก็เป็นทางเดินขึ้นไปห้องอาหารนะฮะด้านบนก็เป็นที่พักที่เดียวกันที่นี่มี15 ห้องนะฮะถ้าจะมาก็ต้องจองล่วงหน้านานพอสมควรเพราะว่าเต็มตลอดนี่เป็นวันธรรมดาก็เต็มนะครับนี่คือที่พักผมนะฮะมาดูมองอีกมุมไกลๆนะจะได้เห็นชัดๆด้านหน้าก็เป็นระเบียงนะฮะให้นั่งชมทะเลหมอกกันแต่ว่าวันนี้มันมีมากเกินไปคงต้องรอแสงออกมานะฮะมีแสงดวงอาทิตย์ถึงจะเห็นกลายเป็นทะเลหมอกมองได้อยู่ในระยะ100 เมตรนะครับอากาศก็เย็นใช้ได้เลยเดี๋ยวลองเช็คดูว่าตอนนี้กี่องศาอากาศต่ำกว่า20นะ19 องศานี่นะครับที่พัก19 องศาแต่ว่ามีลมหนาวพอสมควร
ด้านล่างจะเป็นบ้านเป็นหลังสี่เหลี่ยมนะฮะน่าจะพักได้หลายคนถ่ายไว้แค่นี้ก่อนนะเพราะว่ามองอะไรไม่เห็นเลย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ฟ้าจะเปิดให้จะมีเวลาได้อยู่ดูหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ผมมาทำงานไม่ได้มาเที่ยว ก็เลยอาจจะไม่มีเวลาอยู่ดูทะเลหมอกตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเช้านะครับหมอกก็เบาบางลงไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวทานอาหารเช้าเสร็จก็จะรีบลงจากเขาค้อนะไปพอดีมีงานนะครับหมอกก็จางๆหายไปมานะครับนี่นะฮะอาหารเช้าจริงๆมีให้เลือกหลากหลายนะครับแต่ว่าอันที่ผมเลือกมาก็คือข้าวต้มกับพวกแฮมเบอร์เกอร์ไข่ดาวอะไรพวกนี้ก็มีหลากหลายชุดให้เลือกนะฮะแล้วแต่ความชอบอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะเนี่ยเดอะเซนต์จะเห็นว่ายังมีหมอกไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับบรรยากาศตกแต่งร้านโอเคนะฮะด้านนอกหมอกมาอีกแล้วครับคงมีหมอกทั้งวันนะฮะวันนี้สายๆถึงจะหายตรงนี้ก็ได้เวลากลับนะฮะกำลังเดินทางลงจากเขาค้อแต่วิวด้านข้างเนี่ยนะฮะสวยงามมากเลยดูนะฮะเมฆหมอกคลอเคลียอยู่กับภูเขาไกลๆนะฮะเห็นไกลๆสีขาวๆนั่นคือพระพุทธเจ้า5 พระองค์นะฮะที่วัดผาก้อนแก้วนะฮะทางลงนี้คือผ่านวัดผาก้อนแก้วมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จุดชมทะเลหมอกอีกจุดหนึ่งตรงขาลงหลังจากผ่านวัดผาก้อนแก้วมาแล้วนะครับก็สวยงามนะฮะเนี่ยนะฮะแม้แต่ขากลับถนนตรงนี้ก็สวยครับด้านหน้าก็ยังมีหมอกอยู่ให้มองเห็นนะครับตอนนี้หมอกเยอะจริงๆนะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะถ้าหากถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะถ้าหากมีอะไรแนะนำติชมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ